เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นผักกันนะคะวิธีการเด็ดผักฟักทองยอดฟักทองนะคะเพราะฟักทองเนี่ยมันจะคันนะคะเราก็จะเอาใบใส่ไข่2 ฟองก็พอเป็นแม่ครัวได้ไหมคะ2 ใบค่ะเรามาดูเด็ดผักต่อนะคะว่าผักไปถึงไหนแล้วค่ะนี่ค่ะยอดฟักทองเด็ดออกนะคะอันนี้ค่ะเปลือกแกะออกไปหั่นลูกแดงนะเอาหน้าหั่นหน่อยวิธีการคลุกกระเทียมของปุ๊กปอมนี่โอ้กระเด็นเลยเหรอโอ้กระเด็นเลยแวบกระเด็นโดนหน้าเลยเหรอแวบโอเคเย้ระหว่างที่นั่งรอฝากปูมือโปรของเรากำลังจะหั่นผักนะคะเรานั่งต่อไปใส่เลยค่ะคุณคะตอนนี้นะแสดงของเราต้องสปริงอิงดิค่ะ and garlic and